ดศึกอาหารญี่ปุ่นระดับอาจารย์ระหว่างเชฟโอมิเจ้าของสถาบันสอนทำอาหารญี่ปุ่น100 เยนประทับกับเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นผมจะทำให้เขาเรียกผมว่าอาจารย์ในวันนี้ครับ ไม่มีทางครับ เชฟผู้ท้าชิงคำหนึ่งสามองค์ประกอบ ทำ3 จานในเวลาเดียวกัน ท้าทายมาก คุณทำใกล้เสร็จหรือยังครับ ให้ไปช่วยอะไรไหมครับเชฟผู้ท้าชิงเสร็จแล้ว เชฟท้าชิงบอกเสร็จแล้ว เสาร์นี้ห้ามพลาด Haley Konya, HQ.